ดี๋ยวพี่เบนบอกแม่บ้านเช็ดให้โอเคไหมเนาะเราต้องเช็ดทำความสะอาดใช่ไหมครับโอเคไหมเดี๋ยวพี่เบนบอกให้นะไปลงมาแม่บ้านที่นี่มีครับแม่บ้านบ้านอยู่ตรงนี้